พูดได้เลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่ผมกังวลที่สุดในปีที่แล้วแล้วผมคิดเสมอเลยตั้งแต่รับมาว่าผมจะทำมันได้ดีไหมมันจะดีไหมไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วที่แบบพีคสุดคือบทเนี้ยเป็นบทที่ถ้าถามผมประมาณปีที่แล้วผมไม่รับหมายว่าปีช่วงต้นปีที่แล้วอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ามันไกลตัวแล้วผมก็ปฏิเสธเขาไปแล้วด้วยว่าผมไม่รับนั่นเรื่องเนี่ยผมเชื่อเลยว่าคนที่เขียนบทอ่ะเขาเขียนอยู่ในที่เย็น นี่เหรอฮะแต่ว่าตอนไปถ่ายที่มันแบบของจริงไงมันร้อนแบบโอ้โหนรกแตก รบกวนคุณทองคำร้องให้ฟังมากกว่านี้ได้ไหม ครับยามมาฝนเทลงมาดาวฟ้านั้นอวยพรให้ความรักเราทั้งสองครองคู่ไปนิรันดรหากเจ้าหลายถ้าให้คิดเพลงของเจฟอะชีวิตตอนนี้ก็ได้ชีวิตของเจฟซาเตอร์ที่เดินทางผ่านทั้งสุขและทุกข์มาครับมันทำให้เจฟคิดถึงประโยคไหนท่อนไหนในเพลงที่ตัวเองแต่งนึกถึงพรีฮุกของเพลงแค่เธอหากคืนนี้เราเป็นคนบ้านไหนเดี๋ยวก่อนหากคืนนี้เราแบบยังมองตากันแบบนี้ยังจับมือกันแบบนี้ต่อให้โลกทั้งใบมันแบบดับสลายลงมันก็ไม่เป็นไรความหมายมันเปลี่ยนแปลงไปเว้ยจากวันที่เราเขียนมันครั้งแรกมันกลายเป็นความหมายที่มันลึกซึ้งขึ้นจนคำนี้มันทำให้เราดึงเรากลับมาในทุกครั้งว่าเฮ้ยมีความสุขนะเว้ยทำสิ่งที่ตัวเองชอบอย่าคิดอะไรมากตอนนี้เรามีคนที่เหมือนแบบดันหลังเราอยู่มากมายแล้วเขาคอยเป็นกำลังใจให้เราอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวสวัสดีครับผมโจปารันเจมส์จิตรงครับนี่คือแชร์สู่แชร์เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนผู้คนในวงการบันเทิงมาพูดคุยเรื่องราวในชีวิตเขาที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงครับศิลปินที่มานั่งกับผมในวันนี้เคยมารายการของ The Standard Pop แล้วแต่นี่คือครั้งแรกที่เขาจะมานั่งในเก้าอี้แชร์สู่แชร์คราวที่แล้วเราคุยกับเขาถึงทุกตัวโน้ตตั้งแต่เริ่มต้นในวงการดนตรีของเขาแต่วันนี้จะมากกว่านั้นครับเพราะวันนี้เขามาในหลายๆบทบาทมากยิ่งขึ้นและช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมว่าชีวิตเขาเหมือนโรลเลอร์โคสเตอร์มันเยอะไปหมดจนผมไม่รู้ว่าเขามีเวลานอนแค่ไหนครับผมอยู่กับเจฟซาเตอร์สวัสดีครับสวัสดีครับผมพูดถูกไหมเวลานอนคุณน่าจะเป็นเวลาส่งคุณค่าก็เป็นอะไรที่ไม่เคยพอผมรู้สึกว่าคือผมเป็นคนที่นอนเต็ม10 ชั่วโมงครับปกตินะเป็นในเวลาที่แบบได้พักผ่อนแต่มันอาจจะไม่ถึงในบางช่วงวันเวลาช่วงวันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าการนอนเป็นอะไรที่มีคุณค่าและ appreciate กับมันมากๆ appreciate เลยนะใช่และในเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยคือถ้าฝนตกแล้วได้นอนไปด้วยนี่มันคือเป็นอะไรที่แบบว่านึกออกฟินมากนึกออกครับเมื่อกี้เราคุยกันก่อนเข้ารายการว่าช่วง6เดือนหลัง7เดือนหลังของเจฟเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่แบบมีสีสันมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณไปเมืองจีนไปถ่ายเรียลิตี้โชว์กลับมาเมืองไทยมีช่วงมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองครับถ้าสมมติว่าให้ย้อนมวลภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะแล้วถ้าสมมติว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่มีความหมายมากๆที่เจฟอยากจะเล่าถึงมันที่สุดคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรว้าวโอ้โหจริงๆมีโอ้โหให้เลือกมา1 อันนะผมเป็นคนใจร้ายที่แบบอยากจะเล่าถึงมันที่สุดผมเล่าเรื่อง Kingdom แล้วกันครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นคอนเสิร์ตที่ตัวผมเองอาจจะไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆหรือใครมากที่แบบทำทั้งโชว์ตั้งแต่แรกจนถึงจบด้วยกันนั่นเป็นครั้งแรกที่เราได้ขึ้นโชว์กับเพื่อนแล้วก็ทำโชว์ตั้งแต่แรกจนจบด้วยกันอะไรเงี้ยมันเป็นโชว์ที่นอกจากจะแบบเติมอินสปิเรชันเติมไฟในความเป็นศิลปินการที่อยากร้องเพลงการอยากทำโชว์แล้วมันยังแบบได้เพื่อนที่แบบน่ารักแบบที่เราแบบสามารถคุยเรื่องอะไรก็ได้แล้วเขาเข้าใจมาแบบได้หลายๆคนเลยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตนึงที่ประทับใจแล้วก็เหมือนไม่รู้สิมันเป็น energy นึงที่หาไม่ได้จากการทำสิ่งใดๆมาเลยในตลอดอาชีพแล้วมันได้มาเจอตรงนั้นเลเวลนั้นเลยนะหาไม่ได้ตลอดอาชีพแล้วเหมือนผมเองพอเหมือน3 ปีมันนี่มันเร็วมากอีเวนต์แบบเราจะอยู่มา10 ปีแต่3 ปีมันนี่มันเร็วมากจนบางทีเราไม่รู้จะแชร์หรือบางเรื่องกับใครเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีใครเข้าใจเรื่องนี้เท่าคนที่ผ่านเรื่องนี้มาคล้ายๆกันการเป็นศิลปินที่ต้องเผชิญนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ups and down อะไรเงี้ยแล้วพวกเขาก็คือผ่านเหล่านี้มาแล้ว
แล้วก็มี experience มันก็เลยเหมือนแบบคุยกันแล้วเข้าใจอะไรก็เหมือนว่าอย่างน้อยเราอยู่ในวงการนี้แล้วก็มีคนเหล่านี้ที่เข้าใจเราแล้วที่บอกว่า connect กับเพื่อนใน Kingdom อะครับ ฮะ แชร์อะไรกับเพื่อนๆแต่ละคนในคอนเสิร์ตบ้าง คือกับทอยเนี่ยส่วนมากจะเป็นการแบบว่าพูดถึงเรื่องกีตาร์กัน ครับ ใช่จะเป็นพูดถึงเรื่องว่าตัวนี้เท่าไหร่ตัวนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็น one way communication จะเป็นทอยเป็นคนขายกีตาร์ให้ผม วิธีการขายของเขาเป็นไง ก็คือจะเป็นแบบเอามาประมาณ10 ตัว5 ตัวเล่นในคอนเสิร์ตอีก5 ตัวมาขาย วางเลยถ้าสมมุติจับเมื่อไหร่จับร้องเมื่อไหร่เรียบร้อย มีตำหนิ เรียบร้อยก็เขาจะไม่พูดอะไรเขาจะยื่น QR code มาพอ เฮ้ย แล้วเราก็สแกนก็เรียบร้อย เอางั้นเลยเหรอ ใช่เป็นแบบนั้น ผมเพิ่งรู้ว่าทอยเขาเดินทางไปพร้อมกับ QR code ใช่เขาเป็นแบบนี้เลยไม่ใช่แค่กีตาร์นะครับเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าถามว่าเอ้ยสวยดีเอาปะเอาเลย เฮ้ย แล้วก็ขายได้เลย ไม่เคยรู้มุมนี้ของทอยเลย ใช่เขาเป็นคนน่ารักมาก เป็นพ่อค้าคนกลาง ใช่เป็นพ่อค้าคนกลาง ฮะ ใช่แต่จริงๆผมเคยเจอเขามาเป็นเรื่องที่ว้าวมากเหมือนกันคือผมไม่เคยจำเขาได้เลยว่าเราเคยเจอกันมาก่อนประมาณ9 ปีที่แล้ว ในห้องซ้อมห้องหนึ่งแล้วเขาเป็นคนเล่นกีตาร์ให้ผมแล้วผมร้อง เฮ้ยสมัยไหนเนี่ย คิดถึงเธอถ้าจะตายแล้ว โอ้โห 9 ปีที่แล้วอะไปเพลงก่อนออกเหมือนเราเทียบคีย์หรืออะไรกันใช่ไหมหรือซ้อมอะไรที่ แล้วใครเป็นคนขุดเรื่องนี้มาคุยกัน ทอยเขาเป็นสังเกตเอ้ยจำเราได้เปล่าตอนนั้นอะที่เราอะเคยเล่นกีตาร์ให้เจฟอยู่ตอนนั้นอะเราเล่นเพลงคิดถึงเธอจะตายแล้วอะจำได้ป่ะบอกโหทอยจำไม่ได้ว่ะ โอ้โห แล้วทอยไปทำอะไรวะ อยากรู้ว่าทอยทำอะไรแล้วบอกอ๋อไปแบบเหมือนแบบเกี่ยวกับการโปรดิวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอยู่โอ้โหผมรู้สึกว่าโหนี่เราวนกลับมาเจอกันในวันที่แต่ละคนก็เป็นศิลปินที่ทำเพลงของตัวเองก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า จากวันที่เล่นกีตาร์ให้ ใช่ มาถึงวันที่ขายกีตาร์ ใช่ว่าอะไรวะเนี่ย ไม่คิดว่าเราจะเป็นแบบพ่อค้ากับลูกค้ากันนะเนาะ แล้วการนนเนี่ยก็ผมสวนไปสวนมาเขาหลายงานแล้วเหมือนกันพอกลับมานั่งดูไทม์ไลน์กัน เราไปอยู่ในงานเดียวกันแต่คนละเวลาตั้งแต่ช่วงแบบ 3-4 ปีที่แล้ว ครับ แล้วเหมือนกัน แล้วก็วนเวียนกันมาจนมาเจอกันได้ไงแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราคุยอะไรเขาก็รู้เรื่องเขาส่งอะไรมาแล้วเราก็รู้ว่าเขาจะส่งอะไรมาอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นมุกไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเราเข้าใจเขาไปหมด แล้วก็บางทีรู้สึกว่าเข้าใจไปนิดนึง รู้สึกว่าเข้าใจไปนิดนึงเป็นเรื่องดี ส ใช่ ม ไห ม ม ติเขาพูดอะไรมาแล้วผมแบบยิ้มอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย แบบมึงไม่น่าเล่นเลยนี่ อะไรเงี้ยก็มีแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบน่ารักอ่ะแล้วการที่ได้เจอแบบคนที่เหมือนทำงานมา10 ปีแบบเต็มๆนะคือนนท์ทำงานมาแบบเต็มเราได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะมากเราได้ experience เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ experience อะไรจากเขาเยอะมากๆส่วนไบร์ทเนี่ยคือผมเนี่ยอาจจะเจอเขามาแบบไม่ได้บ่อยเรามาเจอกันจำได้ว่าครั้งแรกที่เจอกันคืองานที่เขาเปิดบริษัทตัวเองแล้วเราก็ไม่ได้เจอเขาบอกพี่มาโปรดิวเพลงให้ผมหน่อยแต่ว่าตอนนั้นก็แบบยังไม่รู้ว่าเราจะยังไงดีอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งที่ Kingdom เนี่ยแหละแล้วผมรู้สึกว่าไบร์ทเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วต้องทำให้สุดอะเหมือนผมรู้มาว่าเขาแบบว่าเขาซ้อมเนี่ยอย่างหนักคนเดียวเบสอย่างเงี้ยซ้อมอย่างหนักก่อนไปซ้อมก็ไปซ้อมมาอีกที่นึงก็เหมือนแบบว่าเขาแบบไปซ้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบสหรือว่าเรื่องร้องอะไรเงี้ยมาแบบให้มันแบบดีที่สุด ครับ แล้วก็เหมือนผมเองก็ได้เรียนรู้อะไรจากไบร์ทเหมือนกันด้วยความที่แบบเขามี passion เรื่องดนตรีมากหรือ passion เรื่องงานที่เขามีมากอะแล้วก็เพราะตัวผมเองก็เปิดบริษัทของตัวเองแล้วเขาก็เปิดบริษัทของเขาเหมือนกันเราก็แบบแลกเปลี่ยนกันในเรื่องพาร์ทการทำงานแบบเยอะมากๆแล้วเขาเป็นคนที่เวลาผมมีปัญหาแบบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานผมต้องโทรหาเขาเพราะอันนี้มันยังไงนะอันนี้มันอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาต่อให้เราจะอยู่ใน10 ปีก็จริงอะแต่เขาก็เองก็ทำงานมาอย่างยาวนานเหมือนกันตัวไบร์ทเองแล้วก็อาจจะรู้เรื่องในการดีลบางเรื่องได้ดีกว่าเราอย่างที่บอกเมื่อกี้คือว่ามันเป็น4 คนที่ผ่านทั้งสุขและทุกข์และการทำงานมาคล้ายๆกันมันเลยคุยกันรู้เรื่องใช่จริงๆคือมันแต่ละคนก็มีสไตล์ของตัวเองที่ไม่คิดว่าจะเข้ากันได้แต่พอมาอยู่ด้วยกันก็เข้ากันได้โดยที่แบบแปลกๆแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์หนึ่งที่น่าจดจำแล้วก็เป็นโมเมนต์หนึ่งที่ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นได้อีกหรือเปล่ามันเป็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยพอมองกลับไปรู้สึกมันผ่านไปแล้วอะไรคุณเจฟครับทีมงานผมบอกว่าคุณสามารถเรียนแบบได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ซ้อมกีตาร์มาอย่างดีพ่อค้าคนกลางขายกีตาร์หรือคนที่ชอบส่งมุกมาให้เนี่ยคุณเรียนแบบได้หมดเลย
คือเอาเป็นว่ารู้จักเขาดีแล้วคิดช่างสังเกตดีกว่า คืออย่างทอยก็จะแบบเป็นคนที่ขยับปากน้อยๆแล้วเขาจะแบบใช้ energy ในการแบบเล่นดนตรีเขาจะแบบขยับปากน้อยแล้วเขาก็จะแบบคำพูดติดปากเขาคือคำว่าใช่เขาจะแบบว่าใช่มึงทำอย่างนี้ใช่อย่างนี้ส่วนนนท์ก็จะแบบตาเจ็บสมมติโอ้ยซับแมนซับโย่พี่มันนี่แม่งแบบคนดีมันแบบเฟี้ยวพี่ผมรู้แล้วว่าใน4คนนี้ใครเป็นคนไม่ดีสุดผมรู้แล้ว ไอ้นนท์ เรียนแบบซะยับช่วง7-8 เดือนหลังน่าจะเป็นช่วงที่เล่นคอนเสิร์ตเยอะที่สุดในชีวิตเมื่อเทียบกับ10 ปีแห่งการเดินทางของเจฟครับแต่อันนึงที่มันอยากจะคุยมากๆคือคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองที่เป็นการทัวร์ด้วยหลายๆเรื่องเนาะเจฟเคยพูดกับพี่ครั้งหนึ่งว่าเวลาไปทัวร์ต่างประเทศอะไม่ค่อยมั่นใจว่าเพลงของเจฟซาเตอร์เวลาไปทัวร์เอเชียคนเขาจะอินขนาดไหนไหมเพลงของเราทำงานในเอเชียเป็นยังไงคอนเสิร์ตมันผ่านไปแล้วเพลงของเจฟซาเตอร์ทำงานในเอเชียยังไงทำงานอย่างไม่น่าเชื่อคือหลายๆคนร้องเพลงได้แบบร้องภาษาไทยได้ร้องภาษาอังกฤษร้องทุกเพลงได้แบบที่บางทีเราตกใจเวลาที่เราส่งไม้ให้เขาร้องแล้วเขาร้องกลับมาแบบว้าวเรายังต้องร้องอยู่ไหม ร้องเด็กร้องแบบโอ้โหร้องชัดเชียวร้องแบบร้องเสียงดังอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่างานเรามันส่งไปถึงพวกเขาจริงๆแล้วเขาก็เหมือนได้อินสปายแล้วสิ่งที่ผมชอบอีกโมเมนต์หนึ่งการทัวร์คือในช่วงที่เราได้คุยกับพวกเขาพอเราได้สเปนแบบ8 วิกับเขาในการพูดคุยในคอนเสิร์ตมันได้รู้อะไรแบบหลายอย่างมากๆแล้วก็เหมือนเราได้พูดคุยและได้สัมผัสเขาจริงๆเลยโดยที่บางทีเราได้ฟังเห็นคนฟังเพลงเราแต่เราไม่เคยเห็นหน้าพวกเขาว่าเขาเป็นยังไงเขาใช้ชีวิตยังไงเขามี personality ยังไงเหมือนเราได้ทัชเขาแบบในมุมที่เราไม่เคยทำมาก่อนแต่ละคนคือมีสตอรี่ของตัวเองที่เขาอยากจะเล่าอยากจะรีบพูดหรืออะไรเงี้ยมันเติมไฟในตัวเราเหมือนกันแล้วก็มันทำให้รู้เลยว่าเพลงมันเดินทางไปได้ด้วยตัวมันเองข้อความไหนที่มันคอนเนคแล้วมันอยู่ในใจที่จำได้มั้งมันจะมีครั้งหนึ่งที่หลายครั้งแหละเป็นโปรเจกต์ที่เขาทำให้อะไรเงี้ยแต่คือสรุปรวบยอดได้ด้วยแบบประโยคเดียวเลยคือแบบขอให้ผมมีความสุขในทุกวันที่มันเป็นคำที่ simple มากแต่ว่ามันทำยากนะพี่คำว่ามีความสุขในทุกวันเนี่ยมันเป็นคำที่ทุกคนแบบว่าเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กว่าแบบ live happily ever after หรืออะไรเงี้ยแบบ live a happy life อย่างเงี้ยแต่พอโตมาจริงๆแม่งยากเว้ยการแบบใช้ชีวิตให้มีความสุขเพราะว่ามันจะมีนู่นนี่นั่นมาตลอดเวลาแล้วบางทีเราลืมไปว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะอยู่กับเราแบบว่าเห็นภาพชัดเลยว่าปัญหามันแต่จริงๆมันไม่ได้อยู่นะเว้ยเราแค่จินตนาการว่ามันอยู่ตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วเรานั่งอยู่บนเตียงเฉยๆโดยที่ไม่มีใครเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าเหมือนพอหลุดจากปัญหานี้ไปเราก็จะไปคิดถึงปัญหาหน้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนคำนี้มันทำให้เราดึงเรากลับมาในทุกครั้งว่าเฮ้ยมีความสุขนะเว้ยทำสิ่งที่ตัวเองชอบอย่าคิดอะไรมากตอนนี้เรามีคนที่เหมือนแบบดันหลังเราอยู่มากมายแล้วเขาคอยเป็นกำลังใจให้เราอยู่อะไรเงี้ยเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเหมือนกันกับที่ผมก็เป็นกำลังใจพวกเขาเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบว่าปลดล็อกอะไรบางอย่างว่าแบบใช้ชีวิตให้มีความสุขบ้างเพราะผมเป็นคนที่บ้างานมากบางทีเราลืมนึกเรื่องทุกอย่างไปเลยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันเป็นคนที่บ้างานจริงๆอะครับเพราะคุณบินไปบินกลับบินนู่นบินนี่มาถ่ายหนังตลอดที่เราคุยกันตั้งแต่หลายๆเดือนที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนมันก็จะปูไปสู่เรื่องที่จะคุยคือเรื่องของพาร์ทการแสดงทุกคนรู้จักเจฟซาเตอร์ในบทบาทร้องเพลงเต็มอิ่มมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาในขณะที่ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่คุณมีโปรเจกต์เรื่องงานแสดงที่น่าสนใจเยอะไม่ว่าจะเป็นของคุณเองที่คุณไปพาร์ทเนอร์คุณไม้ทำสัญญาซาตานแลกเปลี่ยนใช่ไหมแต่เรื่องนึงที่ต้องชวนคุยก่อนก็คือแพชชั่นของการเป็นนักแสดงวันนี้เรารู้สึกไงกับบทบาทนี้ความฝันนี้ความตั้งใจนี้ของตัวเองในฐานะนักแสดงบ้างจริงๆผมรอเรื่องที่ใช่มานานผมรอมันมาจริงๆผมไม่เคยหยุดรับงานแสดงนะแต่จากงานแสดงชิ้นล่าสุดท้ายก็คือคินพอดจนมาถึงเรื่องนี้มันใช้เวลาประมาณเกือบ2 ปีเรื่องนี้ที่เรากำลังคุยกันคือ Paradise of Thorns คือใช้เวลาประมาณ2 ปีเลยนะกว่าเราจะเจอเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำมันจริงๆว่ะ2 ปีเลยนะ2 ปีเลยนะมันนานมากเลยแล้วก็ที่ผมว้าวมากกว่านั้นคือ1คือเป็น GDH เนาะค่ายหนังที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยที่เขาให้โอกาสผมมาได้เล่นเรื่องนี้2คือได้ร่วมงานกับพี่บอสพี่ตั้งแบดบอยซึ่งแต่ละคนเป็นแบบว่าเป็นฮีโร่เลยผมเลยแบบแต่ละงานเขาคือมันแบบเจ๋งมากๆแล้ว
ที่แบบพีคสุดคือบทเนี้ยเป็นบทที่ถ้าถามผมประมาณปีที่แล้วผมไม่รับหมายว่าปีช่วงต้นปีที่แล้วอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ามันไกลตัวแล้วผมก็ปฏิเสธเขาไปแล้วด้วยว่าผมไม่รับนะเรื่องเนี้ย อ๋อหมายความว่าเขาบอกตอนต้นปีก่อนแล้วเรื่องนี้ปีที่แล้ว ผมเข้าไปแคสแล้วผมบอกเขาว่าผมไม่เหมาะกับเรื่องนี้พี่ตอนนั้นเพราะว่าในใจเพราะว่ามันไกลตัวผมมากมันไกลแบบไอ้คนนี้มันจะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะมันจะไปเป็นตัวละครตัวนั้นได้ยังไงแต่ผมลืมนึกไปว่าสุดท้ายแล้วการเป็นนักแสดงคือการไปเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเลยยิ่งเราไปได้ไกลมากแค่ไหนนั่นหมายความว่าการเป็นนักแสดงของเรามันไปเลเวลมันพัฒนาขึ้นมันเท่าระยะความไกลของตัวเรากับตัวละครมันก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเขาแบบว่าแบบเขาให้ใจเราขนาดนี้ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นผมจะทำการบ้านให้หนักในเวลาที่มันมีอยู่แค่จำกัดมากๆแล้วก็จะทำมันออกมาให้มันดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ก็เลยแบบโอเคตอบตกลงไปซึ่งก็โหนรกแตก ครับผมนรกแตกยังไงบ้างนรกแตกจริงคือหนึ่งเลยคือโลเคชั่นการถ่ายทำเราอ่านบทแล้วแหละแต่ผมเชื่อเลยว่าคนที่เขียนบทเขาเขียนอยู่ในที่ที่เย็นนี่เหรอฮะแต่ว่าตอนไปถ่ายที่มันแบบของจริงไงมันร้อนแบบโอ้โหบางที่มันแบบอย่างตราดอย่างเงี้ยไปถ่ายที่ไหนบ้างครับถ่ายที่ไหนบ้างผมมีแม่ฮ่องสอนที่แรกก็โอเคมีความหนาวแต่ตอนกลางวันคือร้อนแบบมีความเย็นเหมือนที่เราตั้งใจไว้ใช่มีความเย็นแต่ว่าคือมันก็เย็นในช่วงบางช่วงแต่มันก็ร้อนโคตรในบางช่วงเหมือนกันแล้วมันเป็นบางทีเราถ่ายในภาพมันออกมาเป็นหน้าหนาวแต่อากาศมันร้อนมากภาพหน้าหนาวหมายความว่าเราใส่เสื้อที่คอสตูมใช่แล้วก็มีอย่างเงี้ยแบบสลับไปมาบางทีเราไปถ่ายหน้าร้อนที่เราต้องรีชูตอย่างเงี้ยแต่เป็นซีนที่แบบรู้เรื่องแบบร้อนแบบแล้วคือความทรมานทางจิตแบบร่างกายมันก็ช่วยเราส่งตัวละครไปได้อีกเลเวลหนึ่งนะมันเกี่ยวนะพี่สมมุติว่ามันหนาวมากๆมันร้อนมากๆมันรีเลทโดยตรงกับการ acting ของเรา body language ใช่ไหมมีซีนหนึ่งจำได้เป็นซีนที่ซีนนั้นหนาวมากแล้วฝนแบบมันต้องมีฝนตกเขาก็มีเสาฝนอะไรเงี้ยโอ้โหแบบเขาต้องเอาผิงไฟแบบที่แบบก่อกองไฟขึ้นมาเพื่อให้เราทุกครั้งที่เราถ่ายเสร็จเราต้องถอดเสื้อตัวเนี้ยเพราะมันเปียกแล้วมันหนาวมากแล้วเราก็ต้องไปผิงไฟแล้วก็ห่มเสร็จปุ๊บพอมันเป็นคัดอื่นเราก็ต้องถอดนะแล้วกลับมาใส่เสื้อที่เปียกอยู่เหมือนเดิมแล้วพอเสื้อเหมือนร่างกายเราอุ่นใช่ไหมพี่ใส่ปุ๊บพอเสื้อมันเย็นมากๆใส่ปุ๊บโอ้โหแม่งโคตรหนาวเลยแต่ผมยอมใจพี่ตั้งเลยพี่ตั้งเขาเป็นคนที่โดนฝนเหมือนกันเพราะเขาเป็นตากล้องที่ต้องถ่ายเขาไม่ลุกจากตรงนั้นแหละเขาถ่ายตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่ตัวเขาเปียกแบบจนเขาจะซีดแล้วก็จะเฟ้นเทสแล้ว เขาจะเป็นลมแล้วแต่ว่าเขาก็ยังสู้อยู่คือทุกคนมันแบบสู้กันมากไม่ว่าจะเป็นแบบฟิสิกอลหรืออะไรต่างๆคือมันแบบโหมันนรกแตกจริงเรื่องนี้งั้นต้องถามว่าวิมานหนะเนี่ยชื่อไทยของมันก็เท่นะชื่อภาษาอังกฤษว่าเท่แล้วชื่อไทยเท่กว่าเล่าถึงอะไรแล้วตัวเราเข้าไปมีความสัมพันธ์กับเรื่องยังไงคือผมให้การตีความคำว่าวิมานของนี่คือสวรรค์เนาะแต่ว่าตัวผมเองมองมันว่ามันคือบ้านคือสวรรค์ของตัวละครผมเองเพราะว่าตัวละครผมคือสิ่งที่ต้องการที่สุดในตัวละครของผมแล้วก็คือแบบเขาแค่อยากจะมีบ้านอยู่กับคนรักเขาแบบสงบสุข peaceful เล็กๆไม่ต้องใหญ่มากมีสวนทำสวนอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเขาเองที่อยู่กับแฟนมาตลอดต้องกลายไปตกไปว่าอ้าวเราไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านด้วยอะไรบางอย่างทางกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมที่เราไม่สามารถแต่งงานกับเพศเดียวกันได้คนที่มีกรรมสิทธิ์ในสิ่งนี้ก็คือคุณแม่ของเขาซึ่งมันจะเกิดการแย่งชิงโดยที่มีตัวละครที่ชื่อหมูซึ่งอย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างก็คือตัวของหมูเนี่ยก็เหมือนเป็นแบบคนที่แม่เก็บมาเลี้ยงหรือเปล่าซึ่งคืออิงฟ้าใช่อิงฟ้าซึ่งมันก็จะเกิดการไฟกันระหว่างปาร์ตี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะจบลงยังไงแต่ว่าบ้านที่มันเคยเป็นวิมานสวรรค์มันจะมีหนามได้ไงมันจะมีหนามเพราะว่าเหตุการณ์นี้แหละเราไม่ได้เดินอยู่บนพื้นปกติละมันคือเดินอยู่บนหนามเราใช้หนามฟาดฟันกันเพื่อให้สวรรค์มันกลับมาเป็นสวรรค์แบบที่เราอยากให้มันเป็นแต่ฟังอย่างนี้หนังเรื่องนี้เล่าหลายเรื่องอยู่ในปมมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องสมรสเท่าเทียมเรื่องสังคมทั้งหมดนี่คือซ่อนอยู่ในใช่แต่ว่าผมว่ามันมีแมสเสจเดียว
หมายว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเล่าเรื่องอะไรก็ตามมันสุดท้ายมันกลับมาถึงพูดถึงเรื่องการไม่เท่าเทียมในมุมต่างๆเรื่องเพศเรื่องชั้นวรรณะเรื่องฐานะเรื่องการปฏิบัติที่พอเราโดนมองว่าไม่เท่าเทียมคนอื่นก็จะ treat เราอีกแบบเราก็จะ treat กับคนอื่นแบบนึงเมสเสจเนี่ยมันอยู่ในทุก element ของเรื่องเหมือนกันมันเหมือนการดูเรื่องเนี้ยเราอาจจะได้เห็นความดุเดือดในก้อนที่มันอยู่ในเทรลเลอร์ที่มันแบบเป็นหนามแต่จริงๆเนื้อในมันอ่ะเป็นเมสเสจที่ juicy มากนะมันเป็นเมสเสจที่ทุกคนแบบอยากให้ทุกคนได้รู้ได้ลองชิมมันจริงๆว่าเรื่องนี้มันเล่าถึงเรื่องที่ทุกคนควรจะตระหนักแล้วพอเราเข้าใจเรื่องนั้นนะเราจะเอมพัตตีคนอื่นพอเรารู้ว่าคนอื่นน่ะได้รับการทรีตที่ไม่เท่าเทียมยังไงหรือว่ามีการเท่าเทียมแบบเนี้ยเราจะเข้าใจคนอื่นแล้วเราจะเป็นมนุษย์มากขึ้นในวันที่เราได้ชิมผลทุเรียนอันเนี้ยจากที่บอกเมื่อกี้ว่าเรารอบทที่มัน impact เราอะ2 ปีพอเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จไปแล้วครับผมรู้สึกยังไง impact จริงครับ คือ impact จริงๆในทุก element เลยผมว่าตัวผมเองผมภูมิใจในที่ตัวเองฝ่าฟันมันมาได้ผมเชื่อว่าทีมงานก็ภูมิใจในตัวพวกเขาเองที่ฝ่าฟันมันมาได้เพราะว่าอย่างพี่บอสเองพี่ทีมงานเองอะไรเงี้ยเขาก็แพลนเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้ไปอีกแล้วก็คงฝ่าฟันการสู้อะไรมาวิมานหนามของตัวเองมาเหมือนกันกว่าจะมาถึงจุดที่เขาเห็นมันแบบ success วันนี้ผมเพิ่งคุยกับพี่ตั้งเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่กูนอนได้เต็มอิ่ม เพราะว่ากูไม่ต้องสู้อะไรแล้วแล้วผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าพองานมันออกมาแล้วมัน finish แล้วมันเหมือนแบบว่าเนี่ยแหละอีเวนต์ยังไม่ต้องให้ใครดูเรารู้สึกแฮปปี้กับมันก็เราได้นอนหลับแบบเต็มอิ่มกับมันแล้วสักทีนึงอะไรเงี้ยการที่แบบรอมันผมถือว่ามันเป็นการรอที่คุ้มค่านะเหมือนหน้าทุเรียนอ่ะพี่แบบว่าผมเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนมากครับผมแล้วกว่าจะมาถึงหน้าทุเรียนทีนึงเราก็แบบโหนานมากแต่พอมาถึงมันก็กินจนจุใจเมื่อวานผมยังกินทุเรียนอยู่เลยผมขอพูดแบบนี้ได้ไหมท่านผู้ชมครับก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยทางค่ายหนังบอกว่าอยากให้มีเรื่องทุเรียนเจฟซาเตอร์สามารถเข้าลุ่มทุเรียนได้อย่างโคตรแนบเนียนไม่จริงๆผมแค่พูดเฉยๆว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงคุณเจฟครับผมว่าทำไมสินค้าคุณเก่งขนาดนี้คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ represent ยังไงให้มันแบบว่า blending smooth อย่างนี้ครับพี่ครับผม โอ้โห ซึ่งเรื่องนี้ก็ใช้เรื่องของหนามทุเรียนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของการเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยใช่มันพูดหมดเลยมันพูดในความเป็นในนี้ด้วยความเป็นแบบว่า grounded ของไทยแท้จริงๆมันคือสิ่งนี้มันคือกลิ่นนี้รูปทรงนี้สีนี้มันคือแบบอะไรที่มันอยู่ในเส้นเลือดสายเลือดเรามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยอีเวนต์บางคนอาจจะไม่ได้ชอบทานทุเรียนแต่ว่าเราจะรู้จักอันนี้คือสิ่งนี้อะไรเงี้ยการร่วมงานกับอิงฟ้าเป็นไงบ้างครับโหดูเดือดมากครับจริงเรื่องนี้ดูเดือดกับทุกคนแต่ว่าอิงฟ้าเนี่ยจะดูเดือดเป็นพิเศษเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราอาจจะมีซีนที่เราต้องปะทะทางอารมณ์กันตลอดเวลาทั้งเรื่องมันค่อยๆไต่ระดับกันไปอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบกระทบกระทั่งกับใครอยู่แล้วเป็นปกติผมเป็นคนแบบว่าไม่ชอบเลยแบบความรุนแรงไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าคือตัวละครเนี่ยมีความ aggressive ความรุนแรงใน energy ในบางพาร์ทของคุณต้องทำเขาใช่ในมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราจะ adjust กันยังไงเรา work กันยังไงให้เราก้าวผ่านตรงเนี้ยไปได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้มี mindset ที่ต้องไฟกับเขาในการเป็นตัวละครอะไรเงี้ยมันต้องรู้จักอิงฟ้าดีพอประมาณผมก็ใช้เวลาในการเวิร์กช็อปในการเข้าใจเขาให้ดีขึ้นว่าเขาแบบเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วเราก็คุยกับเขาว่าโอเคเราในบทเนี้ยคือเราจะมาเล่นกันยังไงดีเราจะช่วยกันยังไงได้บ้างให้มันออกมาสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยมันก็มีบางซีนที่แบบอิงฟ้าแบบด่าฉันหน่อย ด่าแรงๆใช่บางทีมันด้วยแบบนั้นใช่ส่วนผมจะแบบอิงฟ้าไม่ต้องด่าผมอิงฟ้าแค่อยู่ตรงนั้นพอ แค่อยู่ตรงนั้นพอแล้วเราเป็นตัวละครไปเลยเพราะว่าผมจะเชื่อสิ่งนั้นเลยแบบไม่ต้องด่าอะไรผมเลยมันจะมีวิธีการเข้ากันแบบแล้วเราตกลงกันว่าเราจะช่วยกันยังไงให้ผ่าซีนนี้มันไปถึงจุดนั้นใช่ก็ต้องคุยกันนอกซีนด้วยใช่แล้วก็สนุกนะหมายถึงว่าสนุกมากแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าการที่เรา
ได้เข้าซีนกับใครบางคนจากที่เราเคยคิดไว้ว่าซีนมันจะออกมาเป็นแบบนี้มันออกไปเป็นอีกแบบหนึ่งที่เกินกว่าจินตนาการที่เราคิดไว้ไปเยอะมากๆเลยงั้นถามอย่างนี้ได้ไหมว่าการแสดงในเรื่องเนี้ย ครับ มันทำให้เจฟชาร์เตอร์เติบโตในบทบาทนักแสดงยังไงบ้างมันทำให้ผมแบบรู้ว่าตัวเองไปได้มากกว่าความเป็นที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยยอมรับว่าโอเคเราไปไม่ถึงว่าเราจะปฏิเสธแล้วอะไรเงี้ยแต่พอนั่นเคยกับบอกตัวเองแบบนั้นเหรอเคยแต่ตอนแรกที่จะปฏิเสธเข้าไปผมไปไม่ถึงแต่การที่เรา take step ที่แบบว่าเฮ้ยลองดูเว้ยเราไม่รู้ว่าจะเป็นไงออกมาดีไม่ดีแล้วเนี่ยเป็นพูดได้เลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่ผมกังวลที่สุดในปีที่แล้วผมคิดเสมอเลยตั้งแต่รับมาว่าผมจะทำมันได้ดีไหมมันจะดีไหมไม่ดีอะไรเงี้ยจนแบบเราไปเวิร์กช็อปจนไปเราไปทำอ่ะพอถ่ายไปได้ประมาณ 30% ของเรื่องผมรู้แล้วว่าผมทำได้แน่ผมว่าผมทำสิ่งนี้ได้ไม่ใช่ว่าด้วยตัวผมเองแต่ว่าด้วยทีมงานเราเวิร์กช็อปกันมาครูร่มเนี่ยครูร่มแบบเทคนิคในการสอนเขาพาเราไปตรงนั้นจริงแล้วพี่บอสอ่ะพี่เชื่อไหมว่าพี่บอสเนี่ยตอนแรกเขาบีบผมเป็นเจฟซาเตอร์เขาบอกพี่ถ้าสมมุติว่าเจฟอะสตูดิโอเผาอะแล้วจะรู้สึกยังไงโดนไหม้สตูดิโอไหม้แล้วมันจะรู้สึกไงแล้วผมรู้สึกว่าพี่ผมแบบแอบรู้สึกว่าผมไม่เชื่อว่ะผมไม่สามารถจินตนาการว่าเจฟซาเตอร์แล้วเป็นสตูดิโอไหม้แล้วเป็นทองคำได้พี่บีบผมเป็นตัวละครเลยแล้วพี่เขาก็แบบใช้วิธีนั้นแหละตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเหมือนทุกครั้งที่เขาอยู่ผมรู้สึกฟิลตัวละครแบบมากไปเป็นประมาณ 200%แล้วผมจำได้ว่าผมกลับมาถ่าย Yellow Leaf เป็น MV ผมเองผมได้ยินเสียงพี่บอสอยู่ข้างหูผมอะแบบว่าทองคำเรารู้สึกยังไงเราอย่างเงี้ยพี่แล้วเป็นซีนอิโมชันแล้วผมร้องไห้ได้เพราะว่าเสียงพี่บอสที่อยู่ในหัวผมอะจากเรื่องนั้นอะมาสู่ MV ผมเองอีกอะผมรู้สึกว่าโหเขาพาผมไปได้ไกลจริงๆผมต้องขอบคุณเขาเลยว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้เทคนิคแล้วให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าควรจะเป็นตัวละครยังไงคราวหน้าเราจะได้ทำงานถูกว่าโอเคเราไม่สามารถใช้วิธีการที่แบบใช้ตัวเองไปแทนสถานการณ์ได้เรารู้แล้วเพราะเราเคยทำมาแล้วมันไม่เวิร์กเราต้องใช้เป็นตัวละครแล้วเป็นบีฟแบบตัวละครไปเลยแล้วถึงจะเวิร์กสำหรับเราโอเคเราต้องการให้คนบีฟเราอย่างนี้บิวเราอย่างนี้หรือว่าเราต้องอยู่ในสเตจไหนก่อนที่จะเข้าซีนอิโมชัน a ลซีนอะไรอย่างเงี้ยจะว่าหนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็พาเจฟข้ามไปอีกสเต็ปหนึ่งของตัวเองเหมือนกันนะใช่ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งแล้วก็ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งด้วยนะมนุษย์คนหนึ่งด้วยเหรอใช่เพราะว่าคือเรื่องนี้มันพูดถึงความไม่เท่าเทียมผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนน่ะรู้สึกเอมพัตตีกับความไม่เท่าเทียมที่เราเกิดขึ้นในปัจจุบันแต่ผมเองผมก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกันแต่พอเราได้ไปอยู่ในตัวละครตัวนั้นจริงแล้วผ่านเรื่องราวนั้นมาจริงมันทำให้ความเข้าใจเรื่องเหล่านี้มันลึกลงไปอีกแล้วพอเล่นจบผมเข้าใจความไม่เท่าเทียมแบบไม่เท่าเทียมจริงๆเลยเพราะว่าตลอดทั้งเรื่องผมโฮความนั้นแล้วเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนตัวละครผมด้วยให้ตัดสินใจทำอะไรในแต่ละอย่างในเรื่องพอมันจบแล้วผมรู้สึกว่าเข้าใจแล้วก็เหมือนพอเราเข้าใจอะไรมากขึ้นเอมพัตตีมนุษย์มากขึ้นเราเลยมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นไปอีกจากการเรื่องเหมือนเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องด้วยดีจังเลยที่ตัดสินใจเปลี่ยนใจรับเรื่องนี้ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน decision ที่ดีที่สุดในชีวิตผมวิมานหนามคุณทำเพลงด้วยใช่ไหมใช่ครับเล่าถึงเพลงนี้หน่อยไหมครับเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ค่อนข้างจะเอาตัวละครมาแต่งส่วนมากเวลาผมไปเล่นภาพยนตร์หรือซีรีส์อะไรเงี้ยผมจะใช้ตัวละครในการแต่งครึ่งอย่างเช่นเพลงละครเวที Strangers ผมก็เอาตัวละครที่ผมไป experience มาตลอดทั้งเดือนมาแต่งโดยไม่จะแต่งเร็วมากเพราะว่าเราจะรู้ว่าเขาอยากจะเราอยู่ในมวลนั้นอยู่ใช่ไหมใช่เพลงนี้ก็เหมือนกันเป็นเพลงหนึ่งที่จริงๆมีเมโลดี้มีแล้วจะเป็นเพลงในอัลบั้มหน้าแต่พอรู้สึกว่ามันเข้าเพราะว่าคอนเซปต์มันคือวิวาในทุกวันเราไม่จำเป็นต้องมีงานวิวาไม่ต้องมีงานแต่งงานแต่ว่าแค่อยู่กับเธอแค่ได้อยู่ใกล้ๆเธอแค่นี้ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบงานวิวาในทุกวันแหละมันก็เลยเหมือนแบบมันก็เลยฟีลเพราะเราผ่านเรื่องนี้แล้วมันมีเรื่องของการพูดเรื่องความไม่เท่าเทียมสมรสไม่เท่าเทียมอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วเมสเสจต่างๆเราให้ทองคำเป็นคนพูดในฝั่งเขา
ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีคนหนึงที่เขียนเนื้อแล้วเขียนเก่งมากแล้วมาช่วยผมเขียนมาเป็นนี้แล้วก็พอเหมือนแบบเราได้ผมอะพอคิดทำนองออกมาแล้วเฮ้ยมันร้องออกมาเว้ยร้องออกมาเป็นคำว่าอย่ามาฟ้อนเธอลงมาหักเจ้าหลายหักเจ้าหลายมันได้เป็นคำแบบภาษาเหนือเป็นแบบที่เป็นภาษาอีสานได้ด้วยหักเจ้าหลายอ่ะออกมาเฮ้ยมันต้องอยู่อ่ะคำนี้มันต้องอยู่ในเพลงนี้ รบกวนคุณทองคำร้องให้ฟังมากกว่านี้ได้ไหม ครับอย่ามาฟ้อนเทลงมาเดาฟ้านั้นอวยพรให้ความรักเราทั้งสองครองคู่ไปนิรันดรหากเจ้าหลายหากเจ้าหลายประมาณนี้ครับ เสียงเอสตูเบามากเลยครับ ครับผมอ๋อ นี่เราทำรายการสดกันอยู่ปะเนี่ยเจฟซัตเตอร์ครับในกิมมิคของแชร์ทูแชร์เนี่ย ครับ จะมีช่วงหนึ่งที่เราใช้คำว่า Flash Card Story ครับผม การ์ดคำเล่าเรื่อง เราจะมีการ์ดคำ2ชุด ครับ ให้คุณเลือกนะครับการ์ดคำชุดแรกจะเกี่ยวกับเหตุการณ์สถานการณ์ ครับ การ์ดคำอีกชุดจะเกี่ยวกับความรู้สึก เราจะให้เลือกอย่างละ1 ใบมาผสม เป็นเรื่องที่เจฟต้องแชร์ให้เรารู้ในวั โอน เค นี้ เรียกว่ารับสมองประลองปัญญา ถูกต้อง ชิงไหวพริบ ใช่แต่ในการ์ดคำนั้นไม่มีคำว่าทุเรียน ครับผม แต่ทุเรียนสามารถอยู่ได้ทุกในเอลเมนต์ของทุกคำ ใช่ครับ สปอนเซอร์ทุเรียนสามารถเข้ารายการแชร์ทูแชร์ได้นะครับ เอาละ1 ใบอย่างละ1 กอง ครับผม อย่าเพิ่งดูนะครับว่าเป็นคำไหน เลือกด้วยความเซฟเอ้ย ครับ มา โอเคพี่ การนี้ใครเป็นคนเลือกครับ ผมเป็นคนเลือก เชฟซัตเตอร์เป็นคนเลือก ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เชฟจะแชร์กับเราครับ ทำให้มันดูมีพิรุษ ความรักที่ขาดไม่ได้ โอ้วันนี้มันง่ายอ่ะคือผมเล่าเรื่องนี้แล้วกัน ครับ ผมอ่ะเคยแบบว่าคิดว่าตัวเองเฟลในการเป็นศิลปินแล้วผมล้มเลิกไปแล้ว อืม แล้วก็เฟลจนรู้สึกว่ามันแบบไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้าย วันที่ผมอ่ะตัดสินใจกลับมา ผมไม่ได้ตัดสินใจกลับมาร้องเพลง ไม่ได้ตัดสินใจกลับมาแสดงภาพยนตร์แต่ผมตัดสินใจกลับมาเขียนหนังสือ แบบทำบล็อกตัวเอง ทุกวันที่เขียนด้วยความที่เหมือนเป็นการบำบัดตัวเอง ว่าแบบเราแค่ชอบการเล่าเรื่อง เราชอบดูเรื่อง เราชอบเสพเรื่องราวต่างๆ แต่เราไม่มีที่ปล่อยแล้วเราก็เขียนมันด้วยความแค่เรารักมันอะรักการเขียน แล้วสุดท้ายจากเพจที่มันแบบ nobody ก็เริ่มมีคนติดตามมากจนเป็นหลักแสน แล้วผมก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราหนีตัวเองไม่พ้น เราหนีสิ่งที่ตัวเองรักไม่พ้นสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาสิ่งที่เรา obsess หรือความรักที่มันเราไม่สามารถขาดมันได้อยู่ดี ก็คือเรื่องของการเล่าเรื่องไม่ว่าจะเป็นฟอร์มไหนก็ตาม ผมก็เลยจากตรงนั้นน่ะเริ่มเปิดให้ตัวเองค่อยๆทำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับสิ่งนี้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตอนแรกเริ่มจากการถ่ายแมกกาซีนถ่ายแบบนู่นนี่นั่นก่อนง่ายๆซึ่งมันก็เป็นการเล่าเรื่องแบบหนึ่งที่มันก็สอนให้เราวิธีการเล่าแบบจากภาพนิ่งเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มี opportunity ในการร้องเพลงแล้วมันหายไปแล้วค่อยๆกลับมาเริ่มมีงานแสดงเป็นงานแสดงแบบง่ายๆแบบช็อตฟิล์มช็อตซีรีส์อะไรเงี้ยแล้วถึงมาเป็นเพลงค่อยไต่กลับมาที่เพลงเพราะว่าตอนนั้นไม่มี opportunity จริงๆแล้วพอได้เล่นซีรีส์เราถึงได้แต่งเพลงให้กับซีรีส์เรื่องนั้นแล้วขายมันเพื่อที่เราหาเลี้ยงชีพในช่วงเวลานั้นสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเหมือนผมสามารถใช้ชีวิตโดยที่ทำสิ่งที่ตัวเองรักเป็นอาชีพได้โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าพาตัวเองมาจุดนี้ได้ไงแค่ทำในสิ่งที่ตัวเองรักไปเรื่อยๆบล็อกที่เจฟเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นบล็อกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บริษัทแล้วก็เป็นเรื่องของผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละแต่เขาแค่ไม่พูดเฉยๆเพราะแบบพิมพ์ใน Twitter ว่าโอ้โหเรื่องนี้พี่เจฟเขียนดีมากเลยนะคะเนี่ยไปสืบกันมาจนทะลุแล้ว ไปสืบผมจริงมันไม่ได้สืบยากหรอกแต่ว่าเพราะมันมีเสียงผมอยู่นะมันเป็นวิดีโอที่เล่าเรื่องเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเสียงผมอยู่แล้วคนก็รู้แหละว่ามันเป็นเสียงผมแล้วก็การที่เราแบบเหมือนเล่าเรื่องเอาประวัติศาสตร์มาบวกกับอินสปิเรชันน่ะนอกจากมันจะไปเติมอินสปิเรชันคนอื่นมันแอบเติมตัวเอง
สิ่งที่ตัวเองเขียนคือสิ่งที่ตัวเองรับรู้หรือสิ่งที่ตัวเองอ่านเหมือนกันมันเลยรู้สึกว่ามันมีเหมือนเราเจอ purpose ในการใช้ชีวิตว่าสิ่งนี้แหละที่เราอยากจะเกิดมาแล้วเราอยากจะทำในวันที่ก่อนที่จะเป็นความรักที่ขาดไม่ได้เรื่องของการเล่าเรื่องอะไอ้วันหนึ่งที่เราขาดเรื่องนั้นไปแล้วอะกับวันเนี้ยที่เราเป็นอีกคนที่สามารถเล่าเรื่องทุกอย่างที่เราอยากเล่าได้ ผู้ชายสองคนเนี้ยในตัวตนเขาในชีวิตเขาอะมันแตกต่างกันขนาดไหนในช่วงเวลาที่เรา give up เรื่องนี้ไปผมว่าผมแอบงงกับชีวิตเหมือนกันนะคือผมจะไปสมัครเป็นสจ๊วตผมจะไปทำงานแบบอะไรอะแบบบริษัทป้าหรือว่าคือผมแบบ lost มากผมไม่รู้ว่าเราในแต่ละวันเราจะตื่นมาทำอะไรมันเหมือนแบบไม่แน่ใจไม่รู้ว่าเราควรจะตื่นมาแล้วทำอะไรเป็นสิ่งแรกของวันมันเหมือนแบบขาดอะไรไปเลยเหมือนครึ่งหนึ่งของชีวิตเราแล้วเราก็ทั้งที่เรารู้ด้วยนะว่าสิ่งนั้นเราทำมันได้ดีแต่เราก็เชื่อว่าเราทำดีไม่พอสำหรับโลกหรือประเทศหรือตลาดหรือ whatever อะไรในช่วงเวลานั้นแต่วันนี้พอเรามองกลับไปเราแอบขอบคุณคนนั้นเหมือนกันนะว่าที่เขา lost ที่เขาแบบเหมือนเสียศูนย์ไปจะไปทำอย่างอื่นจะไปทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันทำให้เรา value สิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยได้ดีขึ้นไปอีกแล้วเราก็รู้สึกเราอยากปกป้องสิ่งเหล่านี้ให้มันแบบบริสุทธิ์ให้มันงดงามอยู่เสมอโดยที่ไม่ต้องมาเจือปนกับสิ่งใดๆที่มันเกิดขึ้นอยากสร้างผลงานอยากสร้างสิ่งที่ทำให้อินสไปร์คนอื่นได้แบบพอเรารู้ว่าในวันที่เราขาดสิ่งเหล่านี้ไปเรารู้สึกไงคนที่ขาดสิ่งที่ตัวเองมีแพชชั่นหรือขาดความฝันตัวเองไปมันรู้สึกแบบไหนถ้าสมมุติว่างานของเรามันไปช่วยให้คนเหล่านั้นเหมือนแบบจุดติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาทำความฝันตัวเองมันจะเป็นอะไรที่ achievement มากๆอีกมุมหนึ่งนั่นทำให้ผู้ชายชื่อเจฟซัตเตอร์ทำงานอย่างบ้าคลั่งด้วยไหมถูกต้องมันไม่ใช่ผม enjoy มากการทำงานแต่ละชิ้นมันเหมือนแบบว่าไม่รู้สึกเหนื่อยเลยกลับไปก็ไปคิดถึงเรื่องนี้ผมเปิด YouTube ผมก็เปิดฟังเพลงของศิลปินรุ่นใหม่ๆผมอยากรู้ว่าแต่ละคนเขาเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเหมือน enjoy เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราชอบไงเราก็เลยชอบแล้วเราก็แบบ enjoy ตลอดเราคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วเราก็จดไว้เต็มไปหมดอะไรเงี้ยมันเหมือนมันไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำงานอยู่อันเนี้ยการคุยเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำงานอยู่นะนอกจากจะหันไปทางซ้ายแล้วเห็นกล้องมากมายครับผมแล้วทุกคนเหมือนทอล์กโชว์ตอนนี้ครับผมเหมือนกำลังนั่งดูเรากันอุ่นหนาฝาข้างในสตูดิโอครับผมคือแค่นั้นเลยที่รู้สึกว่ามันก็เหมือนเรามาคุยกับเพื่อนมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าทำงานอยู่คือโชคดีของผมคือผมทำแมกกาซีนถ่ายแมกกาซีนถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังทำเพลงทัวร์ไปอีเวนต์ทุกอย่างมันสลับเปลี่ยนกันไปมันไม่มีอะไรที่แบบค้างนานมันก็เลยรู้สึกว่าพอเราเริ่มยังไงกับอันนี้ดีเราไปทำอย่างอื่นกลับมานู่นนั่นมันเติมไฟตลอดเลยมันก็เลยรู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่โชคดีที่ได้ทำอะไรหลายอย่างแล้วมี opportunity ในการทำหลายอย่างเวลาเราคุยกันวันนี้พี่รู้สึกว่าเจฟดูล่าเริงมากเลยเราคุยกันก่อนหน้านี้ว่าพอเราดูบางอันเนี้ยรู้สึกเจฟดูแบบเงียบๆเหนื่อยๆแต่วันนี้รู้สึกคุณมีความสุขดูล่าเริงมากนะจริงๆผมตื่นเต้นไงผมตื่นเต้นเวลาที่คือผมรู้สึกนะว่าถ้าเรารู้สึกดาวหรือรู้สึกแย่หรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องพยายามฝืนมันเพราะว่าเราต้องอยากโกหกตัวเองว่าเรารู้สึกอะไรในเวลานั้นๆอะไรเงี้ยเราดีลกับมันยังไงมากกว่าเรามองเห็นมันยังไงแล้วเราจะควรจะทำตัวยังไงสมมุติว่าผมอยู่ในมูดที่ไม่เหมาะสมกับการที่จะขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตเลยรู้สึกไม่พร้อมอะไรเงี้ยผมจะมีคาแรคเตอร์หนึ่งที่ขึ้นแทนผมอยู่แล้ว ผมก็จะเป็นคนนั้นขึ้นไปอะไรเงี้ยซึ่งถ้าสมมุติว่าทำ personality test กับคนนั้นน่ะก็คงจะไม่เหมือนคนนี้มันเป็นแบบ separate ไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งโอเคมันเป็นตัวละครที่เราสร้างขึ้นอย่างสัญชายที่เล่าให้ฟังก็คือมันก็แปลกดีที่เขาก็จะมาช่วยเราในเวลาที่เราแบบรู้สึกแย่ก็ให้เขาแบบจัดการไปอะไรเงี้ยอยู่เสมอแสดงว่าในตัวเราเองก็มีตัวละครหรือตัวตนในหลายๆมุมที่เหมาะกับสถานการณ์จริงๆมันเหมือนfeel acting เหมือนกันนะมันเป็นอะไรที่คล้ายๆกันที่เราสร้างตัวละครหนึ่งขึ้นมาแล้วเรารับบทเป็นเขาเหมือนทองคำอย่างเงี้ยผมคำอะไรเขาชอบที่คุณพาดพิงถึงหนังอีกรอบนึงเขาชอบบอกว่าตามสไตล์จริงๆไม่ได้จะโยงเลยนะแต่ว่าแค่นึกถึงเราคุยกันโฟล์คุณแอบแอปพิเจเอตกันเองทั้งนั้นผมอย่างเช่นทองคำอย่างเงี้ย
ทองคำเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ไกลตัวเรามากมีความสู้มีความต้องรู้เรื่องสวนต้องรู้เรื่องนู่นนี่นั่นแล้วก็มี objective ของเขาในชีวิตว่าเขาโตมายังไงแม่เขาเป็นคนยังไงแล้วพอเราไปเป็นเขาผมก็เลยไม่ค่อยติดตัวละครเพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นติดตัวละครนิดนึงตอนเล่นละครเวทีติดมาสู่ชีวิตจริงแล้วรู้สึกไม่เวิร์กตอนนี้เราเคลียร์คัดว่าเขาคือตัวละครพอออกมาก็ส่งเขามีช่วงจังหวะที่แบบส่งเขาคืนไปแต่ต้องกลับไปรีชูตเนี่ยโคตรยากเลย คือส่งคือทองคำไปแล้วเราจากลากันตรงนี้แล้ว ไม่เจอนะเราแบบเฮ้ปิดกล้อง เราส่งเขาไปแล้วสุดท้ายต้องกลับมาเป็นเขาอะยากมากเหมือนแบบคือเขาไปเดินทางไปไกลแล้วกว่าเขาจะกลับมามันต้องผ่านหลายป้ายอะมันก็เลยแบบยากแต่ว่าเนี่ยแหละก็คือเหมือนเราสร้างคาแรคเตอร์เหมือนซันชัยก็เหมือนกันเหมือนเขาไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผมนะมันเขาคือผมแต่ว่าในเวอร์ชั่นที่แบบอีกแบบนึงในตัวละครที่อีกแบบนึงที่เราสามารถrely on เขาได้เพราะว่าตัวจริงๆเราเป็นคนที่อายเราเป็นคนที่แบบจริงๆผมเป็นคนที่อายอาจจะดูไม่เหมือนแต่ว่าคือผมแค่คุณถามเองพูดเองตอบเองให้ผมพูดบ้างสิโอเคครับโทษทีคือจริงๆผมเป็นคนที่อายแต่ว่าแบบเราแค่รู้ว่าในแต่สถานการณ์เราควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเราไม่สามารถไปยืนไปเล่นคอนเสิร์ตต่อหน้าคนเยอะๆอย่างนั้นได้อะไรเงี้ยเราควรมีแบบเจฟซาเตอร์อีกอันนั้นเจฟซาเตอร์มาเป็นอย่างไรเงี้ยแล้วถ้าเป็นเจฟซาเตอร์แบบเรียลเจฟซาเตอร์จริงๆล่ะเป็นยังไงผมว่าทุกคนคือเจฟซาเตอร์แต่เจฟซาเตอร์ในแบบไหนมากกว่าแต่ว่าถ้าเจฟซาเตอร์ตอนที่อยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขา comfortable สุดๆอะเจฟซาเตอร์เป็นแบบไหนจริงๆผมอยู่กับแฟนผม comfortable มากคือผมเคยไม่ comfortable เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะแบบต้องคิดไงว่าเราอยู่หน้ากล้องต้องเป็นยังไงเพราะว่าเรากลัวไปหมดว่าเขาจะชอบสิ่งที่เราเป็นไหม จนเราอยู่มาสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเราจะเป็นยังไงก็เป็นไปเถอะ เขาไม่ได้อยากจะมองเราในแบบที่กล้องมองเราเขาอยากจะมองเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่เราได้เห็นว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้เวลาเขาอยู่กับคนอื่นเขาเป็นอย่างนี้เวลาอยู่ส่วนตัวเขาประมาณนี้ฉะนั้นให้ใช้ชีวิตหน้ากล้องกับหลังกล้องให้มันเหมือนกันสุดท้ายแล้วคุณก็จะเจอผมอยู่ตรงนี้เจอข้างนอกก็เหมือนกันคือค่าเท่ากันแล้วเราจะรู้สึกว่าต่อให้มันจะเรียกว่าวงการมายาแต่ทุกคนต้องการความจริงจากคนที่เขาเห็นผ่านกล้องไม่มีใครต้องการแสดงตลอดเวลาผมก็เลยตระหนักได้ด้วยตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าอย่างนั้นเราก็มาให้ทุกที่มันเป็นเซฟโซนสำหรับเราให้แฟนๆเป็นเซฟโซนสำหรับเราเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเป็นแบบไหนเขาก็ยังรักเราอยู่เหมือนเดิมผมอยากรู้เรื่องหนึ่งกับวันที่คุณทำงานมาเยอะไงเจฟครับเยอะจริงๆนะบินต่างประเทศบินไปกลับไอ้วันที่เรารู้สึกแย่มากๆรู้สึกเหนื่อยมากๆรู้สึกท้อมากๆรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะเอาพลังจากไหนหรือมีวิธีการผลักดันตัวเองให้กลับมาเป็น mindset บวกยังไงผมว่าสิ่งหนึ่งคือต้องยอมรับก่อนว่าแย่เว้ยมาว่าวันนี้แบบแย่เว้ยวันนี้รู้สึกแปลกๆไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนเรายอมรับเราก็ไป analyze ว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่เราเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรมันมีเหตุผลทุกเรื่องแหละในอารมณ์นะว่ามันเป็นยังไงในตัวผมนะสำหรับตัวผมมันมีเหตุผลแหละเวลาที่ผมเครียดอะไรเงี้ยแต่บางทีไม่รู้ตัวผมใช้วิธีการมันกึ่ง meditate ครับมันคือการที่เรา aware ว่าที่เราอยู่ตอนเนี้ยเราอยู่ที่ไหนอากาศมันเป็นสกิลเดียวกับ acting เลยอากาศเป็นยังไงสัมผัสหายใจเรารู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าไปไหมแอร์ที่ผิวอะไรเงี้ยให้มัน grounded อยู่กับปัจจุบันมากที่สุดแล้วเราจะรู้เลยว่าอ๋อมันไม่ได้มีอะไรนี่หว่ามันก็คือมีแค่ตัวเรานั่งอยู่ที่นี่แล้วก็มีแอร์แล้วก็มีอะไรเงี้ยเหมือนเรา perceive สิ่งที่อยู่ปัจจุบันให้ได้มากที่สุดอันนั้นคือสิ่งที่ผมพยายามจะทำแล้วก็เพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้เราเครียดส่วนมากมันจะเป็นสิ่งที่อยู่ในอนาคตไม่ก็สิ่งที่อยู่ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วปัจจุบันจริงมันไม่มีอะไรแล้วสุดท้ายพอเราเหมือนอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมเราก็ enjoy กับมันให้ได้มากที่สุดแล้วมันจะค่อยๆแล้วเราค่อยคิดวิธีแก้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตสุดท้ายแล้วมันต้องกลับมานี่แหละคำว่าแบบมีสติก่อนตั้งสติให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีวิธีนะแบบว่าถ้าสมมติผมแบบเครียดมากๆเราก็อยู่ปัจจุบันเล่นกับแมวเล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้จำนวนแมวที่คุณเลี้ยงไว้ก็
ก็เป็น18ตัวแล้วครับ ครับผม คือมันเหมือนเห็ดนะพี่ มันงอกขึ้นมาเรื่อยๆ อุ่นหนาฝาข้างนะ ใช่ มันแบบว่าเราก็ไม่ได้อยากจะเลี้ยงเพิ่มหรอกแต่ว่ามันมาเอง คุณจำชื่อได้ครบไหม มันก็จำได้ครบแต่บางทีก็เรียกผิดเรียกถูกบ้างเพราะว่าบางทีสีเหมือนกันอย่างเงี้ยสีดำเหมือนกันผมมีแมวดำประมาณ5 ตัวมั้งที่บ้านมันเยอะมาก มันก็เลยแบบบางทีก็งงบ้างอะไรเงี้ย อัปเดตเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ ล่าสุดที่เราคุยกันเมื่อ1 ปีก่อนที่เดอะสแตนดาร์ดป๊อปเนี่ยคือเมื่ออย่างที่เจฟเล่ามีแล้วเวลาเจฟมีอะไรเจฟจะชอบโน้ตใส่โทรศัพท์มือถือบางทีตั้งเป็นเดสก์ท็อป เดสก์ท็อปเมื่อ1 ปีที่แล้วของคุณเนี่ยอย่าลืมกล่องเอมพาร์ตี้ทุกอย่างไม่ได้ใหญ่ พี่จะจำได้หมดเลยแล้วนะ ทุกอย่างไม่ได้ใหญ่เท่าที่เราคิดวันนี้เดสก์ท็อปของเจฟหรือล่าสุดที่โน้ตในมือถือคืออะไรอ๋อไม่เอาโน้ตดีกว่าผมมีโน้ตอยู่ผมมีโน้ตก็คือเนื้อเพลงที่ร้องให้พี่ฟังแต่ว่าอีกอันหนึ่งคือสิ่งที่แบบสิ่งที่เพิ่งโน้ตมาแล้วก็นั่งคิดแล้วก็นั่งแบบส่วนมากไอ้ที่โน้ตเนี่ยมันจะเกิดจากการตั้งคำถามตัวเองหรือว่าเรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราฟีลแล้วบางทีก็กลายไปเป็นเพลงอันนี้คือผมเขียนว่าแบบโหเขียนได้แบบดูเป็นคนรีบจริงๆอะว่าต้องเขียนก่อนอ่านได้ไหมผมอ่านเองดีกว่า โอเค เพราะพี่น่าจะอ่านไม่ออก แต่ว่ามันคือแบบว่าแบบเธอคือสิ่งที่สวยงามของโลกใบนี้ ต่อให้เธอแตกสลายชิ้นส่วนเหล่านั้นก็ยังงดงามคือมัน มันเหมือนบอกว่าแบบเป็นคำที่พูดกับตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบว่าเฮ้ยอย่าลืมความแบบสปาร์เคิลในตัวเองอะไรเงี้ยแบบความที่เราสวยงามนะเว้ยเรามีความสวยงามในแบบของตัวเองนะอะไรเงี้ยแล้วก็คุณไปเจออะไรมาถึงโน้ตเรื่องนี้ไว้ จริงๆมันเป็นความรักความเพียวของแฟนคลับที่เราไปเจอมาแล้วรู้สึกว่าเขาจริงๆเขาแค่อยากให้เรามีความสุขมากๆในการที่แบบเราใช้ชีวิตอะไรเงี้ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขเสมอรอยยิ้มเสมออะไรเงี้ยแล้วเราพูดกับเขาเสมอว่าทุกคนน่ะขอบคุณที่แต่งตัวสวยๆมาเจอกันนะอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเขาสวยงามจริงเพราะว่าทุกครั้งที่เจอมันมีแต่ความแบบสวยงามความรักที่มอบให้อ่ะแล้ววันหนึ่งที่เราได้เห็นความรักของเขาที่แบบเราคิดว่ามันอันคอนดิชันแล้วนะแต่มันไปกว่านั้นอีกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราดีเซิร์ฟกับสิ่งนั้นหรออะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมีคำที่พูดว่าเหมือนผมเจอคำหนึ่งที่เขาพูดว่าตราบใดที่ฉันยังอยู่อะไรเงี้ยเธอจะถูกรักเสมอแล้วมันแบบอ๋อมันฟีลมากแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาสวยงามเนาะเขาแบบครับสวยงามแบบต่อให้เธอจะแตกสลายในบางวันผมจะแตกสลายในบางวันแต่ว่าชิ้นส่วนเหล่านั้นก็ยังงดงามอยู่แล้วรอวันที่มันจะกลับมาประกอบกันอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นสิ่งที่สวยงามชิ้นใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมอย่างนั้น สักประโยคได้ไหม นั่นแหละหมดแล้วแต่ผมยังไม่ได้เขียนเป็นเพลงมันแค่เป็นสิ่งที่แล่นเข้ามาในหัวเฉยๆแล้วก็อยากจะแบบเขียนมันลงไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีแค่นี้เลยเนี่ยเธอก็คือสิ่งสวยงามของโลกใบนี้ต่อให้เธอแตกสลายชิ้นส่วนเหล่านั้นยังงดงามตราบเท่าที่ฉันอยู่เธอจะถูกรักเสมอจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยครับตั้งแต่ต้นถึงตรงนี้นะถ้าให้คิดเพลงของเจฟอะชีวิตตอนนี้ก็ได้ชีวิตของเจฟซาเตอร์ที่เดินทางผ่าน4 5 6 7 เดือนอันโหดร้ายมาผ่านทั้งสุขและทุกข์มาครับมันทำให้เจฟคิดถึงประโยคไหนท่อนไหนในเพลงที่ตัวเองแต่งโอ้นี่อยากตอบมากเลยผมนึกถึงพรีฮุกของเพลงแค่เธอหากคืนนี้เราหากคืนนี้เรา เป็นคนบ้านไหนเดี๋ยวก่อนหากคืนนี้เราหากคืนนี้เราแบบว่าแบบยังมองตากันแบบนี้ยังจับมือกันแบบนี้ต่อให้โลกทั้งใบมันแบบดับสลายลงมันก็ไม่เป็นไรมันเป็นแบบนั้นจริงๆคือสุดท้ายแล้วว่าต่อให้เราจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่โลกภายนอกแย่ดีอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายถ้าเรายังมีคนที่อย่างแฟนๆทุกคนอะไรเงี้ยหรือว่าครอบครัวหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เชื่อในตัวเราเป็นเซฟโซนของเราแล้วเราไม่ปล่อยมือกันเราแข็งแรงในความรักนี้จริงๆสุดท้ายเราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันโดยที่ตัวผมเองก็รู้สึกว่ามันเป็น energy ที่แบบนั้นเหมือนกันแล้วก็อยากจะพูดกับแฟนๆว่าแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราจับมือหรือมองตากันแบบเนี้ยผมได้เข้าใจประโยคนี้ที่ตัวเองเขียนมาลึกซึ้งมากกว่าเดิมด้วยซ้ำจนที่เราแบบได้เจอหลายๆอย่างที่มันผ่านมาอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราความหมายมันเปลี่ยนแปลงไปเว้ยจากวันที่เราเขียนมันครั้งแรกมันกลายเป็นความหมายที่มันลึกซึ้งขึ้นและเราฟีลกับมันมากขึ้นไปอีกที่แบบต
ต่อให้เราจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเรายังอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยต่อให้โลกแม่งจะแบบพังพินาศหรืออะไรก็ตามเลยผมว่าเราก็ยังไม่เป็นไร EP เนี้ย อืม ไม่รู้ทำไม รู้สึกเหมือน EP วาเลนไทน์เลยหนึ่งคือผมรู้สึกว่าคุณเล่าด้วยความหมายของการที่คุณรักตัวเองอะ ฮะ และความรักที่คุณมอบให้คนอื่น นี่คือสิ่งที่นั่งตรงข้ามนะรู้สึกแบบนั้นนะรู้สึกเจฟซาเตอร์รักตัวเองด้วย ครับแต่ออนวาเลนไทน์น่าจะไกลไปหนังน่าจะแบบว่า คุณขายหนังอีกแล้วเหรอ อ๋อไม่เอา คุณขายหนังอีกแล้วเหรอ ครับผม รู้สึกอย่างนั้นจริง แต่รู้สึกแค่คำถามด้วยมั้งมันลีดไปเพราะมันรู้มันพูดถึงไม่รู้สิก็แค่เป็นสิ่งที่อยากพูดมั้ง ๆรู้สึกวันนี้ตัวเองเติบโตขึ้นในช่วง3ปีแค่ไหนอ่ะ10 ปีต้องบอกว่า7 ปีแรกของวงการบันเทิงอ่ะมันดูเป็นช่วงหลงทาง3 ปีเป็นช่วงทำงานหนักสาหัสและครึ่งปีหลังทำทุกอย่างในวงการแล้วนะโปรดิวเซอร์แต่งเพลงนักร้องนักแสดงปลายทางของเจฟซาเตอร์จะเป็นยังไงเนี่ย ผมว่าคิดไม่ออกเหมือนกันผมเป็นคนที่ไม่ชอบรู้อีเวนต์แม้แต่ตารางตัวเอง ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรหรือว่าคำถามที่พี่ถามว่าผมจะต้องอ่านไหมคำถามในการสัมภาษณ์ผมไม่เคยอ่านคำถามของอะไรก่อนเลยเพราะผมรู้สึกว่าแค่ผมอ่านก่อนผมจะไปนั่งคิดว่าแบบเฮ้ยจะตอบยังไงดีให้มันดูโอเคหรือตอบยังไงดีให้มันแบบดีที่สุดอะไรเงี้ยผมชอบการที่แบบเราตื่นเต้นเราไม่รู้ว่าพี่จะถามอะไร แล้วมันเหมือนสนุกมากกว่าที่รู้ว่าชาร์ปเตอร์ต่อไปอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยที่เราแบบไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละบทของชีวิตผมก็อยากให้ชีวิตผมเป็นแบบนั้นแหละว่าสมมุติว่าหลังจากภาพยนตร์ไปหลังจากปีนี้ไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อมันก็คงจะมีเส้นทางของมันแต่ว่าผมไม่อยากรู้ก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเราแค่ตั้งเป้าไว้คร่าวๆแล้วก็แค่ enjoy ไปในแต่ละโมเมนต์แล้วก็สนุกไปกับแต่ละบทที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตเลยขอบคุณมากวันนี้สนุกมากในการคุยกับเจฟครับหวังว่าคุณจะสนุก ครับผมขอบ ใน คุณ การคุยวันนี้นะ สนุกมากครับผม สำหรับผู้ชมชาวเดอะสแตนดาร์ดป๊อปครับนี่ผมขอบคุณมากที่นั่งดูผมกับคุณทองคำแล้วก็ผมโฆษณาหนัง ทองค คุณทองคำกับคุณเจฟซาเตอร์นั่งคุยตลอดรายการนะครับรู้สึกยังไงกับ EP นี้เขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกมาหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการแชร์สู่แชร์นะครับได้ติดตามต่อไปเรื่อยๆอยากให้ใครเป็นแขกรับเชิญมานั่งเก้าอี้ตัวนี้เขียนบอกผมหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากฟังเป็นเสียงนะครับสามารถฟังได้ใน Spotify หรือ Apple Podcast ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมขอบคุณน็อตนิพราปินะครับที่มอบเก้าอี้สวยๆจาก About All Out Chair นะครับจากแบรนด์ HAY แบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากเดนมาร์กที่มีความโดดเด่นเรื่องความเรียบง่ายแต่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับวันนี้ขอบคุณเจฟ ขอบคุณครับผม ที่มาเล่า chapter ครับผม ในชีวิตกับเรา ครับผ แล้ว ม ก็ ชาร์ปเตอร์นี้ชื่อว่า Paradise of Thrones ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ GDS ช่วยซื้อแอดโฆษณาแชร์ดูแชร์แล้วก็ไปประกาศให้เยอะๆว่ารายการของเรารับแอดนะครับ ครับผม ขอบคุณเจฟอีกครั้งแล้วก็ผมจะรอปริศนาใน chapter ต่อๆไปที่คุณก็ยังไม่รู้ รู้เมื่อไหร่อย่าลืมมานั่งเก้าอี้ตรงนี้อาจจะรู้พร้อมกันก็ได้นะตื่น จริ เต้ ง น เหรอ ดีแบบพี่รู้ผมรู้พร้อมกันเลยอย่างเงี้ยสนุกดี โอเค ครับผม ขอบคุณเจฟครับ ครับผมขอบคุณครับ ดีใจได้คุยด้วยครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ มากครับ ขอให้ผมมีความสุขในทุกๆวันที่มันเป็นคำที่ simple มากแต่ว่ามันทำยากนะพี่คำว่ามีความสุขในทุกวันเนี่ยมันเป็นคำที่ทุกคนแบบว่าเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กว่าแบบ live happily ever after หรืออะไรเงี้ยแบบ live a happy life อย่างเงี้ยแต่พอโตมาจริงๆแม่งยากเว้ยการแบบใช้ชีวิตให้มีความสุขเพราะว่ามันจะมีนู่นนี่นั่นมาตลอดเวลาแล้วบางทีเราลืมไปว่าสิ่งเหล่านั้นอะอยู่กับเราแบบว่าเห็นภาพชัดเลยว่าปัญหามันแต่จริงๆมันไม่ได้อยู่นะเว้ยเราแค่จินตนาการว่ามันอยู่ตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วเรานั่งอยู่บนเตียงเฉยๆโดยที่ไม่มีใครเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าเหมือนพอหลุดจากปัญหานี้ไปเราก็จะไปคิดถึงปัญหาหน้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนคำเนี้ยมันทำให้เราดึงเรากลับมาในทุกครั้งว่าเฮ้ยมีความสุขเว้ยทำสิ่งที่ตัวเองชอบอย่าคิดอะไรมากตอนนี้เรามีคนที่เหมือนแบบดันหลังเราอยู่มากมายแล้วเขาคอยเป็นกำลังใจให้เราอยู่อะไรเงี้ยเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเหมือนกันกับที่ผมก็เป็นกำลังใจพวกเขาเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบว่าปลดล็อกอะไรบางอย่างว่าแบบใช้ชีวิตให้มีความสุขบ้าง